สวัสดีค่ะวันนี้เราก็พบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะวันนี้จะมาคุยกันถึงเรื่องการทำงานที่เนเธอร์แลนด์ในบริษัทหรือว่างานออฟฟิศนะคะงานออฟฟิศที่เนเธอร์แลนด์เนี่ยมีค่าตอบแทนที่เท่าไหร่แล้วก็มีสวัสดิการอะไรให้บ้างแล้วก็เป็นงานในด้านไหนนะคะไปฟังกันค่ะมีคนไทยที่มาอยู่ที่นี่หาหลายคนที่ทำงานบริษัทหรือว่าทำงานออฟฟิศไม่ว่าจะเป็นงานในส่วนของเอกชนภาคเอกชนหรือว่าในส่วนของราชการหรือว่าในส่วนของการในด้านการศึกษานะคะคุณอยากทราบไหมคะว่าบุคคลเหล่านี้มีคุณสมบัติยังไงอันดับแรกเลยคุณต้องพูดภาษาดัชได้ในระดับหนึ่งนะคะก็ต้องสื่อสารได้อ่านออกเขียนได้แล้วก็ฟังแล้วก็เข้าใจแล้วก็พูดได้ให้ได้ในระดับนิโวประมาณ A2 ถึง B1 ถึง B2 นะเพราะว่าในส่วนตรงนี้มันจะต้องมีทักษะในการใช้ในการสื่อสารในการทำงานกับเพื่อนร่วมงานกับลูกค้าหรือว่าคนที่เราจะติดต่องานด้วยเพราะว่าคนดัตช์ส่วนใหญ่เขาพูดภาษาอังกฤษได้แต่ว่าเขาค่อนข้างก็จะเป็นชาตินิยมเหมือนกันก็คือเขาก็อยากให้คนต่างชาติที่ทำงานในองค์กรปรับตัวให้กับวัฒนธรรมขององค์กรให้ได้ดีมากที่สุดการปรับตัวที่ดีที่สุดและสำคัญที่สุดก็คือภาษาโอเคค่ะนอกจากภาษาแล้วสิ่งที่จำเป็นก็คือทักษะในการทำงานตำแหน่งนั้นๆอย่างเช่นคุณทำงานในตำแหน่งพนักงานบัญชีคุณก็ต้องมีความรู้ด้านบัญชีแล้วก็โดยส่วนใหญ่แล้วคนต่างชาติที่ทำงานอยู่ในองค์กรของบริษัทบุคคลเหล่านี้ก็ต้องมีการไปเรียนไม่ว่าจะเป็นเรียนปริญญาตรีหรือว่าปริญญาโทหรือว่าเรียนปวชปวสในส่วนงานทักษะนั้นๆในการศึกษาของฮอลแลนด์นะคะตรงนี้ก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งถ้าคุณมีวุฒิที่จบจากโรงเรียนหรือมหาลัยของเนเธอร์แลนด์โอกาสที่คุณจะได้งานก็ค่อนข้างจะมีเยอะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถึงเราจะเรียนจบมีวุฒิแต่ว่าด้วยความที่เราเป็นต่างชาติเราก็ต้องคุณต้องแสดงความสามารถให้นายจ้างหรือว่าคนที่เขาจะรับเราทำงานให้เห็นว่าคุณทำงานได้ดีแล้วมีข้อเด่นหรือว่าคุณสมบัติที่ดีมากกว่าคนดัตช์ปกติทั่วไปยังไงเพราะว่าเราเป็นคนต่างชาติเพราะนั้นเนี่ยเขาก็จะมองแล้วว่าภาษาเราเนี่ยสู้คนดัตช์ไม่ได้สำคัญก็เลยเป็นที่มาว่านอกจากภาษาสำคัญแล้วเราจะต้องแสดงให้เขาเห็นจริงๆว่าเราก็หนึ่งในตองอูนะเรื่องโอกาสนี่สำคัญมากนะคะการที่ใช้ชีวิตอยู่ที่เนเธอร์แลนด์เนี่ยการที่เราจะต้องการไปจุดที่เราคิดว่าเราชอบแล้วเราอยากทำก็เราก็จะต้องค้นคว้าหาโอกาสการค้นคว้าหาโอกาสก็คือถ้ามีโอกาสที่เราจะพรีเซนต์ตัวเองว่าเราเป็นใครเราทำอะไรได้บ้างไม่ต้องอายไม่ต้องเขินอายที่จะแบบว่าเจอคนเยอะๆแล้วพยายามสร้างเน็ตเวิร์กพยายามพูดพรีเซนต์ตัวเองให้ว่าฉันเป็นใครฉันเรียนจบอะไรมาฉันทำอะไรได้บ้างฉันข้อเด่นฉันเป็นยังไงไม่ต้องอายนะคะคุณหาช่องทางหาโอกาสไขว่คว้าหาโอกาสเมื่อไหร่ที่โอกาสมาถึงดังนั้นก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญสำหรับเราที่จะได้อาชีพการงานที่เราอยากทำที่นี่เงินเดือนเริ่มต้นสำหรับพนักงานที่จบ RBO หรือว่าปริญญาตรีที่เนเธอร์แลนด์นะจะสตาร์ทอยู่ที่สแตนดาร์ดประมาณ 2,600 ถึง 2,800 ยูโรนะถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 90,000 กว่าบาทหรือว่าอยู่ระหว่าง 98,000 หรือว่า100,000
เงินตรงนี้ก็คือเป็นเงินก่อนหักภาษีส่วนสวัสดิการที่นายจ้างมีให้สำหรับพนักงานก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแพ็กเกจมาตรฐานก็จะมีในส่วนของค่าน้ำมันรถหรือว่าค่าเดินทางนั่นเองก็ส่วนค่าเดินทางเนี่ยก็จะคิดให้เป็นตามระยะทางที่เราจากบ้านไปที่ทำงานขึ้นอยู่กับว่าบริษัทไหนให้เยอะหรือว่าให้น้อยให้เยอะให้น้อยหมายถึงว่ากิโลเมตรนะคะบางบริษัทก็คือให้เต็มที่เลยคุณวิ่งไกลกี่กิโลเมตรเขาก็ให้ตามนั้นแต่บางที่ก็จะบอกว่าให้เต็มที่ไม่เกินรัศมี50กิโลเมตรขาไปแล้วก็ขากลับ50กิโลเมตรก็จะอยู่ที่วันละ100กิโลเมตรประมาณอย่างนี้นะคะแล้วก็ต่อกิโลเมตรเนี่ยเขาก็จะคิดให้ค่าเดินทางที่ประมาณ21เซนถึง23เซนนะคะก็นอกจากค่าเดินทางแล้วก็จะมีในส่วนของเงินสะสมไว้สำหรับตอนเกษียณนะคะบริษัทที่สวัสดิการดีๆหน่อยหนึ่งเขาก็จะออกเงินเกษียณตรงนี้ให้เราเกือบ 100% เลยก็คือจะแบบว่าเขาเรียกว่าเป็นการสตาร์ทอัพสะสมเงินไว้ให้เราว่าพอเราทำงานกับเขาเนี่ยถ้าทำจนถึงเกษียณ67-68เนี่ยเราก็จะมีเงินก้อนหนึ่งเลยสำหรับในการใช้จ่ายหลังจากเกษียณเดือนหนึ่งก็ประมาณ1,000หรือว่า 1,500 ยูโรหรือว่า 2,000 ต่อเดือนนะคะนอกนั้นก็จะมีเงินในส่วนของเขาเรียกอะไรคะเงินฮอลิเดย์เงินพักร้อนเงินตรงนี้ก็จะหักจากเงินเดือนของเราประมาณ 8% จริงๆก็ไม่ใช่ในส่วนที่นายจ้างให้แต่ว่าเป็นส่วนที่เขาหักสะสมเก็บไว้ให้เราต่อเดือนหัก 8% จากเงินเดือนก่อนหักภาษีตรงนี้มันก็จะมีดีอย่างหนึ่งเหมือนกับว่าเขาช่วยเก็บสะสมมาให้เราก็คือปีหนึ่งสมมุติว่าเราเริ่มทำงานที่มกราช่วงพักร้อนของทางเนเธอร์แลนด์ก็จะอยู่ประมาณเดือน7ถึงเดือน7เดือน8แล้วก็เงินพักร้อนก็จะออกประมาณเดือนพฤษภาเราก็จะมีเงินตรงนั้นนะคะ 8% จากเงินเดือนแต่ละเดือนก่อนหักภาษีก็คือตั้งแต่มกราถึงพฤษภาเราก็จะมีเงินก้อนหนึ่งไว้สำหรับไปท่องเที่ยวนะคะงานที่บริษัทที่ผลตอบแทนดีๆเขาก็จะมีโบนัสให้เขาเรียกที่นี่เขาจะเรียกโบนัสว่าเงินเดือนที่13นะคะก็จะไม่ใช่ว่าจะมีทุกบริษัทบางที่ก็จะให้บางที่ก็ไม่มีให้ก็แล้วแต่นะคะส่วนนอกเหนือจากเงินโบนัสแล้วบางที่เขาก็จะมีเงินพิเศษให้ก็คือช่วงโควิดที่ผ่านมาบริษัทบางที่เขาก็ให้เงินเหมือนกับว่าเป็นเงินชดเชยหรือว่าปลอบขวัญหรืออะไรก็แล้วแต่ให้กับพนักงานบางทีก็มีให้ก้อนหนึ่งเลย400หรือ500 ยูโรนะคะแล้วก็อาจจะมีในส่วนตรงเมื่อช่วงที่ค่าเงินเฟ้อเยอะๆที่นี่บางบริษัทบางที่เขาก็ให้เงินช่วยซัพพอร์ตพนักงานก็เขาเรียกว่าเงินช่วยประคองค่าครองชีพก็ให้มาเลย 4-500ในส่วนของเงินเดือนแล้วก็ผลตอบแทนหรือว่าอะไรต่างๆนานาแล้วบริษัทที่เนเธอร์แลนด์หรือว่านายจ้างเห็นความสำคัญเรื่องสุขภาพของพนักงานในการที่จะทำงานให้เขาให้เต็มที่เพราะนั้นเขาก็จะมองว่าเราอย่างสมมุติว่าเราทำที่บ้าน work from home เราจะต้องมีอุปกรณ์โต๊ะทำงานเก้าอี้หรืออะไรต่างๆนานาที่จะมาช่วยซัพพอร์ตให้เราแบบว่านั่งทำงานได้อย่างสบายไม่ปวดหลังไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพจากการนั่งทำงานซึ่งในส่วนตรงนี้บริษัทก็จะมีบัดเจ็ตให้ในการไปซื้อโต๊ะทำงานที่ได้มาตรฐานอาจจะเป็นโต๊ะทำงานที่แบบว่าปรับสูงขึ้นได้เพื่อที่เราจะแบบยืนทำงานเพราะยืนทำงานก็จะเป็นการผ่อนคลายยืดเส้นยืดสายไม่ต้องนั่งแบบจำเจนั่งทำงานทั้งวี่ทั้งวันมันก็จะช่วยให้เราป้องกันการปวดหลังจากการทำงานได้นอกจากโต๊ะทำงานแล้วก็จะมีเก้าอี้
ทำงานก็จะเป็นเก้าอี้ที่แบบว่านั่งแล้วสบายไม่ปวดหลังสามารถปรับขึ้นปรับลงปรับแขนปรับอะไรตรงนี้ได้นะคะนอกจากนั้นแล้วนอกจากเก้าอี้โต๊ะแล้วเขาก็เห็นความสำคัญเรื่องสายตาเรื่องการใช้คอมพิวเตอร์ทุกคนนิดนึงลืมบอกไปว่าสแตนดาร์ดของบริษัททั่วไปแล้วเนี่ยพนักงานออฟฟิศเนี่ยเขาก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือในการทำงานให้เลยอันดับแรกก็คือแล็ปท็อปทุกคนเวลาเข้างานใหม่ก็จะได้แล็ปท็อปจากบริษัทแล้วก็มือถือสมาร์ทโฟน1เครื่องแล้วก็บางตำแหน่งอาจจะมีรถประจำตำแหน่งก็คือคุณก็ใช้รถประจำตำแหน่งของคุณได้เลยแล้วก็น้ำมันก็เคลมได้หมดนะคะอันนี้ก็จะสำหรับคนที่เป็นผู้บริหารระดับสูงไม่ใช่พนักงานทั่วไปนะคะค่ะก็นอกจากมีมือถือให้มีคอมพิวเตอร์ให้แล้วก็ที่บอกไปเมื่อกี้ว่าเขาอยากให้เราแบบว่าทำงานด้วยความมีสุขภาพดีทั้งร่างกายแล้วก็เรื่องสายตาเขาก็มีบัดเจ็ตให้เราซื้อจอคอมพิวเตอร์ใหญ่ๆเอาไว้ที่บ้านเพื่อที่จะเชื่อมต่อกับตัวแล็ปท็อปของเราจะได้ทำงานอย่างแบบว่าสะดวกไม่ต้องแบบไปเพ่งเล็งในจอเล็กๆเนี่ยค่ะก็เนี่ยค่ะประมาณนี้เลยนะคะแล้วตอนนี้เราจะพูดถึงส่วนของภาษีว่าอัตราการเสียภาษีที่ฮอลแลนด์เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างที่ประเทศฮอลแลนด์เนี่ยค่อนข้างจะขึ้นชื่อว่าเก็บภาษีโหดมากนะคะภาษีที่เราเสียกันโดยเฉลี่ยแล้วอยู่เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 40% ของรายได้ซึ่งเยอะมากนะคะก็คือสมมุติว่าเงินเดือนสักประมาณ3,000 ก็ถูกหักภาษีไปก็จะเหลือประมาณแค่ 2,000 กว่านิดนึงเท่านั้นเองนะคะถ้าคุณทำงานไอ้นี่สำหรับคนทำงานเต็มเวลาทำงานเต็มเวลาของที่ฮอลแลนด์ก็คือประมาณ36 ชั่วโมงถึง40 ชั่วโมงต่ออาทิตย์นะคะค่ะก็ข้อดีของการเสียภาษีเยอะมันก็รัฐบาลเขาจะเอาเงินตรงนั้นไปสำรองทุนเก็บไว้เวลาคนที่ลำบากไม่ว่าจะตัวเราเองถ้าเราตกงานหรือว่าไม่สบายเนี่ยก็เงินตรงส่วนนั้นเนี่ยรัฐบาลเขาก็จะมาช่วยเราหรือว่าก็จะมาช่วยในส่วนของถ้าเราคลอดลูกแล้วมีลูกน้อยเราก็จะมีเงินที่จะซัพพอร์ตที่จะช่วยเหลือลูกไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าใช้จ่ายค่านมค่าแพมเพิร์สนู่นนี่นั่นก็จะมีให้ก็คือเขาจะจ่ายให้เป็นทุกๆ3 เดือนนะคะก็คือเดือนมกราเมษากรกฎาได้เงินมาก่อนก็เงินตรงนั้นก็จะมาซัพพอร์ตในครอบครัวสำหรับคนที่มีลูกก็จะได้เงินตรงนี้ช่วยจากรัฐบาลเป็นถึงอายุ18 ปีนอกจากเงินช่วยในครอบครัวเราแล้วเงินตรงนั้นรัฐบาลเอาไปทำอะไรอีกเงินที่หักภาษีแล้วไปก็คือไปสร้างถนนหรือว่าไปปรับปรุงอะไรต่างๆนานาสาธารณูปโภคในประเทศให้ดีแล้วก็อำนวยความสะดวกเนี่ยอันนี้คือตัวแอมเองเนี่ยแอมเต็มใจที่จะเสียภาษีเยอะแล้วก็รู้สึกดีใจที่ภูมิใจที่เราได้มีส่วนช่วยประเทศช่วยเหลือคนที่ด้อยโอกาสช่วยเหลือคนที่ลำบากไม่สามารถทำงานได้หรือไม่กระทั่งคนที่อพยพหนีมาจากสงครามเราก็มีส่วนช่วยทางอ้อมโดยการที่รัฐบาลใช้เงินภาษีของเราคนทำงานเนี่ยไปช่วยสนับสนุนในส่วนตรงนั้นแล้วก็ถนนหนทางที่เนเธอร์แลนด์เนี่ยบอกได้เลยเป็นถนนหนทางที่ใหม่น้อยมากที่จะเจอถนนที่ประเทศฮอลแลนด์ขรุขระหรือว่าเป็นหลุมเป็นบ่อแทบจะไม่มีเลยก็คือนี่ก็คือเป็นผลดีจากการเสียภาษีเป็นไงกันบ้างคะรับชมเรื่องของการทำงานในฮอลแลนด์แล้วก็เรื่องสวัสดิการเสียภาษีอะไรต่างๆนานาก็ยังไงมีความคิดเห็นยังไงหรือว่ามีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ลงใต้คลิปได้นะคะแล้วคลิปหน้าเรามาคุยกันในหัวข้ออื่นๆที่น่าสนใจในประเทศเนเธอร์แลนด์วันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ